วันนี้เรามาอยู่ที่ทะเลสาบอาชิถูกต้องครับบรรยากาศครับมีเรือสำราญขึ้นเรือใช่บรรยากาศดีเวอร์โอ้ถ้าไม่มีหมอกถ้าไม่มีหมอกนะเห็นภูเขาไฟฟูจิเลยเขาบอกแต่จังหวะว่ามันมีหมอกที่ชิมชีสไปไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นี่ของฝากถ้าเหมือนไดฟุกุบอกไม่รู้ค่ะอร่อยมากเลยใส่ถั่วแดงนี่ปะนี่ไงไข่อะไรทุกอย่างเลยอ๋อครับฮะไข่ดำที่ภูเขาไฟฟูจิเป็นไข่นะเจ้าอ่ะกินเป็นปะล่ะไม่รู้อ่ะกินไม่เป็นอ่ะเอาเป็นร้านของฝากเยอะมากโอ้มีทั้งของกินยันของเก๋ๆน่ารักถุงเท้าของแก้วญี่ปุ่นนี่เป็นแก้วกินชาสัญลักษณ์ตัวเขาไฟฟูจิเพราะนี่เป็นเมืองติดกับตัวเขาไฟฟูจิกระเป๋านี้น่ารักที่สุดในโลกเลย817 เยนกระเป๋าสวยดีมากซื้อกลับบ้านไหม800 กว่าเยนสวยนะไปใส่ของเนี่ยซื้อของแล้วก็ใส่ขึ้นเครื่องก็ไม่รู้อีกไงนี่แก้วตอนนี้เราไปนี่จะนั่งเรือนะครับทะเลสาบอะไรนะลืมไปแล้วอาชิดูบรรยากาศฟินเวอร์เมืองท่ามกลางเขาและทะเลสาบสวยมากเลยไม่ยอมยุบนี่เราจะไปไหนกันจ๊ะโอ้บรรยากาศดีมาก